เราไม่มีน้องทิพย์เกสรตอนนี้เราคงตอบตกลงไปแล้วแหละท่านน่ะเป็นใครกันแน่เจ้าไม่ใช่ชายชาวบ้านธรรมดาทั่วไปใช่ไหมเจ้าจะไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าเราจะได้คำตอบว้ายตายแล้วเสด็จพ่อเรายังรักน้องทิพย์เกสรหมดทั้งหัวใจนี้น้องทิพย์เกสรจะเป็นยังไงบ้างนะเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผลการต่อสู้จะเป็นยังไงถ้าเกิดเสด็จพ่อเอาจริงขึ้นมาอย่างที่พวกเรารู้กันดีว่าท้าวกฎสุริยกาทรงพระปรีชาสามารถในการต่อสู้มากเจ้าเป็นใครกันแน่